ลับมาพบกับ Kiss Cooking ค่ะวันนี้มีวิธีการทำขนมง่ายๆมาฝากน้องๆกันอีกแล้วรับรองว่าน้องๆทำได้ที่บ้านแน่นอนไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำพร้อมๆกันเลยค่ะเราจะเริ่มจากละลายเนยก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็นำแครกเกอร์ใส่ชามผสม ตามด้วยเนยที่เราละลายแล้วเนี่ยแหละค่ะ คนให้ทั้งสองอย่างเข้ากันนะคะ สังเกตเนื้อแครกเกอร์จะมีลักษณะเหมือนทรายเปียกแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วก็ตักแครกเกอร์ใส่ถ้วยพลาสติกใสกดให้แน่นสักหน่อยค่ะทีนี้มาบีบครีมกันค่ะบีบวิปครีมสีม่วงก่อนนะต่อด้วยครีมสีขาวแล้วก็ตักแครกเกอร์ใส่ลงไปอีกชั้นหนึ่งค่ะบีบครีมสีขาวอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ปาดให้เรียบเสมอกันนะคะทีนี้ก็ตกแต่งด้วยครีมเรนโบว์ค่ะบีบเป็นทรงสูงๆคล้ายๆไอติมแบบนี้นำฟองรองที่ปั้นเป็นเกลียวนะคะมาเสียบเป็นเขาค่ะนั่นแน่มีลักษณะเหมือนตัวอะไรเอ่ยติดหูด้วยฟองรองสีขาวแล้วก็ตกแต่งด้วยการโรยเกล็ดน้ำตาลลงไปค่ะแค่นี้เมนูครีมพายเรนโบว์ก็เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะครั้งหน้า Kiss Cooking จะมีเมนูไหนมาฝากอีกนะคะกด Subscribe Kiss Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ